สถานที่ในต่างจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศของไทยต่างมีเรื่องเล่าที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปแต่ที่เหมือนกันก็คือความหลอนด้วยจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนั้นล้วนแล้วแต่มีที่มายาวนานกันทั้งนั้นวันนี้ผมมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกผมตอนที่เป็นเด็กๆในจังหวัดสกลนครเรื่องที่เกิดขึ้นนี้อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตอนผมเป็นเด็กๆนั้นหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ตั้งใหม่เป็นคนต่างถิ่นอพยพเข้ามาอยู่ไม่ใช่คนพื้นถิ่นคนแถวนั้นเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านอ่างภูเพกเพราะหมู่บ้านจะอยู่บนเขาติดกับเขาใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าภูเพกภูเพกจะเป็นภูเขาลูกใหญ่บนภูเขาจะมีปราสาทหินขอมโบราณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเรียกปราสาทหินนั้นว่าพระธาตุภูเพกแต่ที่ผมจะนำมาเล่าวันนี้เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่พวกผมและเพื่อนๆเจอในทางขึ้นไปปราสาทพระธาตุภูเพกนะครับวันนั้นเป็นวันหยุดผมและเพื่อนๆนับ10 คนเลยครับก็นัดกันไปเที่ยววันหยุดจะขึ้นไปไหว้พระธาตุภูเพกกันเพราะบนเขาภูเพกนี้อากาศจะเย็นสบายเพราะสูงมากๆบันไดที่ขึ้นไป500 ขั้นนับจากเริ่มสร้างบันไดแต่ไม่ได้รวมถึงก่อนจะเดินมาถึงบันไดนะครับพวกผมเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่มาถึงพระธาตุประมาณ9 โมงกว่าพวกเราขึ้นไปไหว้พระธาตุเดินชมบรรยากาศรอบๆอย่างมีความสุขและสนุกตามภาษาเด็กๆพอบ่ายๆพวกผมก็จะเริ่มเดินลงจากเขาเพราะกลัวว่ามันจะค่ำมืดลงกลางทางขณะที่พวกผมเดินลงจากเขาก็มีเสียงนกป่าเสียงแปลกๆร้องระงมกันไปหมดแล้วคนในกลุ่มของผมคนหนึ่งมันชื่อดอนมันอุตริร้องไปกับเสียงนกนั้นตอนที่ผมฟังมันร้องเสียงมันเหมือนนกพวกนั้นมากๆมันก็ร้องไปด้วยเดินไปด้วยความเป็นเด็กๆพวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากจะลงมาจากเขาได้สักพักเสียงนกพวกนั้นก็ยังดังให้ได้ยินชัดเจนอยู่เหมือนมันบินตามหลังมาแล้วก็ร้องมาเรื่อยๆไอ้ดอนก็ดันร้องกับมันไปเรื่อยๆเหมือนกันไม่หยุดจนเดินมาเจอกลุ่มชาวบ้าน3 คนที่กำลังเดินเลาะหาสมุนไพรอยู่บริเวณนั้นกลุ่มคนหนึ่งก็ร้องห้ามขึ้นว่าไอ้หนูหยุดร้องเสียงนกได้แล้วเดี๋ยวพวกมันก็ตามไปถึงบ้านหรอกเมื่อลุงพูดจบไอ้ดอนก็หยุดร้องแล้วก็ถามว่าอะไรตามครับลุงก็ไม่บอกแต่บอกให้พวกผมรีบกลับบ้านก่อนจะค่ำมืดพวกผมก็เดินลงมาตามทางลงเขานั้นเรื่อยๆแปลกมากครับเสียงนกประหลาดนั้นก็ยังร้องดังอยู่ตลอดเวลาเสียงนกนั้นจะเหมือนเสียงนกยูงร้องแหลมๆยาวๆในสมัยนั้นตามทางยังเป็นป่าหนาทึบอยู่จะพยายามมองหานกที่ร้องอยู่นั้นแต่ก็มองไม่เห็นเพราะว่าป่าไม้รอบๆแถวนั้นหนาทึบรกครึ้มขณะที่พวกผมกำลังเดินทางลงมายังไม่ถึงบ้านอ่างภูเพกเลยเหลืออีกประมาณโลกว่าจึงจะถึงหมู่บ้านทุกคนก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะอยู่ป่าข้างทางเป็นเสียงหัวเราะของคนที่กำลังมีความสุขสนุกสนานมีเสียงเหมือนกำลังเล่นน้ำอยู่ด้วยพวกผมหยุดเดินแล้วก็ชะเง้อมองข้างทางก็เห็นเหมือนมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่รอบๆทางลงเขาจะมีเหมือนสายน้ำหลายๆสายเป็นสายเล็กๆน้ำเหล่านี้จะมีตอนหน้าฝนหรือปลายฝนต้นหนาวซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนจึงมีน้ำไหลรินรอบๆเขาลูกนี้พวกผมชวนกันเดินเข้าไปดูเมื่อเดินเข้าไปได้สักพักก็เจอแหล่งน้ำใสไหลรินเหมือนน้ำตกใสเล็กๆด้วยความเป็นเด็กพวกผมก็โดดลงไปเล่นน้ำนั้นทันทีเลยครับทุกคนลงไปเล่นน้ำด้วยกันด้วยความสนุกสนานจนลืมเวลาซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเหมือนว่าบนเขาจะมีฝนตกลงมาด้วยแต่บริเวณที่พวกผมเล่นน้ำอยู่นั้นจะแค่ครึ้มๆไม่มีฝนตกจู่ๆไอ้ดอนมันก็ลุกพรวดขึ้นแล้วก็เดินเข้าไปป่าทางซ้ายมือเพื่อนๆหลายคนเรียกให้มันกลับออกมาแต่เหมือนว่ามันจะไม่ได้ยินพวกผมเลยจำเป็นต้องวิ่งตามมันเข้าไปเพื่อพามันออกมาแล้วบรรยากาศรอบๆก็มืดมิดลงไปอย่างรวดเร็วลมพัดอย่างแรงบรรยากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกมีแต่ลมแล้วก็มีอากาศเย็นๆเหมือนฝนมันตกอยู่ที่อื่นใกล้ๆพวกผมวิ่งมาทันมันตรงกลางลานหินทีละเกะละกะ
มีน้ำไหลรินๆอยู่รอบๆแล้วจู่ๆก็มีน้ำป่าไหลลงมาจากเขาพัดพวกผมก็จัดกระจายไหลไปตามน้ำแต่ผมจำได้ว่าน้ำมวลนั้นยังไม่เยอะมากแต่ก็พัดพวกผมก็จัดกระจายไหลไปตามน้ำได้ผมไหลไปติดกับต้นไม้ล้มแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นไปบนฝั่งได้แต่เพื่อนๆยังไหลไปตามน้ำผมวิ่งไปข้างๆมวลน้ำนั้นไม่นานก็มาถึงแอ่งน้ำข้างล่างที่น้ำไหลลงมาเพื่อนทุกคนเดินขึ้นมาจากน้ำนั้นไอ้ดอนนั้นเจ็บหนักกว่าเพื่อนโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรมากเพียงแต่หัวรั้งข้างแตกไอ้ดอนบอกว่าที่มันวิ่งเข้าไปในป่าเพราะมันเห็นเด็กผู้หญิงผู้ชายกลุ่มหนึ่งร้องเรียกมันให้ตามเข้าไปมันก็ตามเข้าไปแบบว่าง่ายเหมือนมีอะไรมาดลใจอยากตามพวกนั้นเข้าไปจนไปหยุดอยู่ตรงกลางลานหินแล้วก็น้ำป่าไหลหลากมาก็มองไม่เห็นเด็กๆเหล่านั้นแล้วชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าเวลาเข้าป่าแถวนั้นถ้ามีนกหรือมีเสียงไรร้องห้ามร้องกับมันเด็ดขาดเพราะพวกเขาถือว่าถ้าร้องกับพวกมันอาจจะตามมาที่บ้านเรียกเอาขวัญเราหรืออาจจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็ได้ครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับพวกผมในสมัยตอนเป็นเด็กๆพวกผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรและคิดไม่ตกมาจนถึงทุกวันนี้คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าเรื่องหลอนในสถานที่ต่างๆที่มีคนเจอคนนำมาเล่าให้ฟังที่อยู่ในต่างจังหวัดต่างอำเภอมาเล่าให้ฟังอีกนะครับฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ